ในความกว้างใหญ่ของจักรวาลที่ไร้ขอบเขตดวงดาวนับล้านล้านดวงส่องแสงระยิบระยับกาแล็กซี่หมุนวนท่ามกลางความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดหากเอกภพนี้ไม่เคยเรียกร้องให้ชีวิตมีอยู่เหตุใดมนุษย์อย่างเราจึงถือกำเนิดขึ้นมนุษย์คือความบังเอิญอันน่าทึ่งหรือเป็นเพียงข้อผิดพลาดในสมการอันยิ่งใหญ่ที่ดำเนินไปอย่างเที่ยงตรง Deep Think Tank ในคลิปนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาอันลึกซึ้งผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์และปรัชญาเพื่อสำรวจการมีอยู่ของมนุษยชาติและตั้งคำถามว่าชีวิตคือจุดหมายของจักรวาลหรือเป็นเพียงผลลัพธ์จากความบังเอิญที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อ 13.8 พันล้านปีก่อน Big Bang ได้จุดระเบิดให้กำเนิดทุกสิ่งจากแสงแรกแห่งจักรวาลสู่กาแล็กซี่นับล้านล้านที่ก่อตัวขึ้นกฎฟิสิกส์ที่ดำเนินไปอย่างมั่นคงและเที่ยงตรงถูกวิบัติขึ้นในเสี้ยววินาทีแรกของจักรวาลแรงโน้มถ่วงหลอมรวมมวลสารให้กลายเป็นดาวฤกษ์และกาแล็กซี่แรงแม่เหล็กไฟฟ้าสร้างโครงสร้างของอะตอมขณะที่พลังงานนิวเคลียร์ยึดเหนี่ยวแกนของสสารและปลดปล่อยพลังงานในใจกลางดวงดาวพลังงานมืดขับเคลื่อนให้เอกภพขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุดราวกับกลไกที่แม่นยำเกินอย่างถึงทั้งหมดนี้ดำเนินไปโดยปราศจากผู้เฝ้ามองและไร้ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตท่ามกลางความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ของเอกภพกลับมีมุมเล็กๆที่ถูกซุกซ่อนอยู่ภายในห้วงจักรวาลที่ความบังเอิญก่อให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์จากโมเลกุลแห่งชีวิตสู่สัตว์เซลล์เดียวและวิวัฒนาการอันยาวนานที่ไร้ทิศทางจนเกิดเป็นสปีชีส์ที่สามารถตั้งคำถามต่อการมีอยู่ของตนเองมนุษย์นี่คือความตั้งใจของเอกภพหรือเป็นเพียงความคลาดเคลื่อนในสมการอันยิ่งใหญ่เพื่อไขความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปริศนานี้การเดินทางจะพาคุณย้อนกลับไปยังวินาทีแรกของทุกสิ่งสู่ปฐมบทแห่งการกำเนิดเอกภพในห้วงอวกาศอันมืดมิดและกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตทุกสรรพสิ่งที่ปรากฏในเอกภพล้วนมีจุดเริ่มต้นจากวินาทีแรกอันยิ่งใหญ่จุดนั้นคือ Big Bang ปรากฏการณ์ที่ให้กำเนิดการเวลาสสารและพลังงานทั้งปวงตามที่สตีเฟน ฮอว์กิงอธิบายใน A Brief History of Time Big Bang ไม่ใช่การระเบิดในช่องว่างของอวกาศแต่มันคือการขยายตัวของตัวอวกาศเองจากจุดที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงสุดเมื่อราว 13.8 พันล้านปีก่อนในเสี้ยววินาทีแรกนั้นเอกภพพองตัวด้วยความเร็วสูงกว่าความเร็วแสงในกระบวนการที่เรียกว่า Cosmic Inflation ซึ่งวางรากฐานให้เอกภพขยายตัวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและมีโครงสร้างสม่ำเสมออย่างที่ปรากฏในปัจจุบันจากจุดกำเนิดนั้นแรงพื้นฐานทั้ง4ของธรรมชาติก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดมวลสารเข้าหากันก่อรูปโครงสร้างของดาวฤกษ์และกาแล็กซี่แรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่ควบคุมปฏิกิริยาเคมีและพลังงานแห่งแสงสว่างแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มที่ยึดเหนี่ยวโปรตอนและนิวตรอนเอาไว้ในใจกลางอะตอมและแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนที่ขับเคลื่อนการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีและปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดวงดาวการขยายตัวของเอกภพดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่เคยหยุดนิ่งข้อมูลจากภารกิจ WMAP ของ NASA ได้เผยร่องรอยของ Cosmic Microwave Background แสงจางๆอันเป็นมรดกจากยุคแรกเริ่มของเอกภพเมื่อราว 380,000 ปีหลัง Big Bang แสงนี้กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งเอกภพบ่งชี้ถึงการขยายตัวที่ราบเรียบและไร้ทิศทางที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าไม่มีสัญญาณใดบ่งบอกถึงเป้าหมายหรือการออกแบบที่ซ่อนเร้นเอกภพขยายตัวตามกฎฟิสิกส์ที่กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยปราศจากแผนการใดๆทั้งสิ้น
เมื่ออุณหภูมิค่อยๆลดลงสสารเริ่มรวมตัวภายใต้แรงโน้มถ่วงก่อกำเนิดกลุ่มเมฆก๊าซดาวฤกษ์และกาแล็กซีอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของห้วงอวกาศโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้สังเกตการณ์เอกภพสมดุลในตัวมันเองสมการทางคณิตศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนมันไม่เคยเรียกร้องการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตใดๆดาวฤกษ์ยังคงเปล่งแสงกาแล็กซี่หมุนวนอย่างสง่างามและเอกภพก็ขยายตัวต่อไปโดยปราศจากเจตจำนงใดๆที่กำหนดทิศทางตามที่สตีเฟน ฮอว์กิงชี้ให้เห็นเอกภพคือกลไกแห่งธรรมชาติที่ดำเนินไปด้วยตัวเองไร้จุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการทางฟิสิกส์ที่ปราศจากเจตนามิใช่ผลผลิตจากแผนการอันจงใจไม่มีหลักฐานใดจากภารกิจ WMAP หรือการสังเกตการทางดาราศาสตร์อื่นๆที่บ่งชี้ถึงเจตนาหรือเป้าหมายที่กำหนดไว้เอกภพเพียงดำรงอยู่ตามกฎแห่งธรรมชาติที่ขับเคลื่อนมันอย่างไม่หยุดยั้งทว่าในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ที่ไร้ซึ่งเจตจำนงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นราวกับถูกจัดวางอย่างแม่นยำโลกดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่โคจรรอบดาวฤกษ์อันแสนธรรมดากลายเป็นข้อยกเว้นที่น่าทึ่งและชวนให้ตั้งคำถามด้วยตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบน้ำในสถานะของเหลวบรรยากาศที่ปกป้องชีวิตและปัจจัยอีกมากมายที่ดูเกินกว่าความบังเอิญเหตุใดในเอกภพที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์ในตัวเองกลับมีสถานที่ที่เอื้อต่อการกำเนิดของชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์โลกดาวเคราะห์สีน้ำเงินเพียงหนึ่งเดียวที่โคจรในระยะห่างจากดวงอาทิตย์ด้วยความสมดุลอันลงตัวไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไปตั้งอยู่ในเขตที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าโกลดิล็อกโซนเขตแห่งความสมดุลที่น้ำสามารถคงสถานะของเหลวได้เงื่อนไขอันเป็นรากฐานสำคัญยิ่งต่อการกำเนิดสิ่งมีชีวิตทว่าโลกมิได้สมบูรณ์ด้วยตัวมันเองเพียงลำพังดวงจันทร์ดาวบริวารอันเงียบงันในท้องฟ้ายามราตรีมีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของแกนหมุนโลกช่วยให้ฤดูกาลดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอป้องกันสภาพอากาศจากความแปรปรวนรุนแรงปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ซึ่งหล่อหลอมระบบนิเวศของโลกในมุมที่ห่างไกลของระบบสุริยะดาวพฤหัสบดีดาวเคราะห์ยักษ์ใหญ่แห่งก๊าซอันทรงพลังทำหน้าที่ดุจโลกกำบังแห่งจักรวาลดูดซับและเบี่ยงเบนอุกกาบาตและวัตถุท้องฟ้าที่อาจพุ่งชนโลกบทบาทอันเงียบสงบนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ปกป้องชีวิตบนโลกให้คงอยู่ภายในตัวโลกเองทุกองค์ประกอบเปี่ยมด้วยความสมดุลอันน่าทึ่งชั้นบรรยากาศที่มีความหนาแน่นเหมาะสมเพื่อกักเก็บความร้อนและปกป้องสิ่งมีชีวิตสนามแม่เหล็กโลกที่ต้านทานรังสีคอสมิกอันเป็นอันตรายและน้ำที่เป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่งโลกคือข้อยกเว้นอันน่าทึ่งท่ามกลางความเป็นไปอันไร้เจตนาของเอกภพในจักรวาลที่ไม่เคยเรียกร้องการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตกลับมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูราวกับถูกออกแบบมาอย่างจงใจหากทุกสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากโลกถูกวางไว้ตรงนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่เพียงเพราะอะไรหากแต่คือเพื่อใครและเพื่อสิ่งใดคำถามเหล่านี้ยังคงไร้คำตอบทว่าความสมดุลอันน่าพิศวงของโลกได้วางรากฐานสำคัญบางสิ่งที่เริ่มต้นจากความเรียบง่ายอันน่าทึ่งและค่อยๆพัฒนากลายเป็นความซับซ้อนเกินอย่างถึงจากโมเลกุลสู่สัตว์เซลล์เดียวจากสัตว์เซลล์เดียวสู่สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและจากสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนสู่สิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาที่กล้าตั้งคำถามต่อเอกภพ
เส้นทางแห่งวิวัฒนาการนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากแผนการที่กำหนดไว้ล่วงหน้า วิวัฒนาการไม่ใช่เรื่องราวที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าเหมือนบทละคร หากแต่คือการเดินทางที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความบังเอิญและโอกาสอันน่าทึ่ง เมื่อกว่าศตวรรษครึ่งที่ผ่านมา ชาร์ลส์ ดาร์วินได้พลิกโฉมความเข้าใจของมนุษยชาติด้วยทฤษฎีการคัดสรรทางธรรมชาติเขาชี้ให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมมากกว่าย่อมมีโอกาสอยู่รอดและส่งต่อพันธุกรรมนั้นสู่ทายาทในรุ่นถัดไปนี่ไม่ใช่ผลจากการออกแบบเอาไว้หากแต่เป็นกลไกที่ขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันของธรรมชาติและการปรับตัวที่ไม่มีวันสิ้นสุดหลักฐานของวิวัฒนาการปรากฏชัดเจนรอบตัวในธรรมชาติเช่นปีกของผีเสื้อที่เลียนแบบใบไม้เพื่อพลางตัวจากนักล่าได้อย่างแนบเนียนหรือครีบของปลาโลมาที่สะท้อนร่องรอยของบรรพบุรุษซึ่งครั้งหนึ่งเคยย่ำบนผืนดินการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดจากลักษณะที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดมิใช่ผลจากแผนการที่กำหนดไว้ล่วงหน้ากระบวนการที่ดูเหมือนสุ่มนี้กลับสร้างความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจบนโลกใบนี้ตั้งแต่จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรลึกไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความซับซ้อนอย่างน่าทึ่งและในช่วงเวลายาวนานหลายพันล้านปีปรากฏสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งที่เริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของการดำรงอยู่มนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นจุดหมายปลายทางของวิวัฒนาการแต่เป็นเพียงหนึ่งในผลลัพธ์จากกระบวนการที่ไร้ทิศทางและเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงริชาร์ด ดอว์คินส์นักชีววิทยาชื่อดังเปรียบสิ่งมีชีวิตว่าเป็นนาฬิกาที่ไร้ช่างมันทำงานได้อย่างซับซ้อนและน่าพิศวงโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้สร้างวิวัฒนาการจึงเหมือนเครื่องจักรที่คัดเลือกและทดลองอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนด้วยเหตุนี้มนุษย์อาจไม่ใช่ความสำเร็จสูงสุดของธรรมชาติอย่างที่เราคิดแต่เป็นเพียงผลลัพธ์ชั่วคราวที่อาจจางหายไปเช่นเดียวกับสายพันธุ์อื่นๆที่เคยมีมาในอดีตสิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่ร่างกายที่พัฒนาขึ้นผ่านการเวลาแต่เป็นจิตใจอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในสมองของมนุษย์จิตสำนึกความสามารถพิเศษที่ทำให้เรารับรู้ถึงความเจ็บปวดความรักและความหมายของการมีชีวิตหากวิวัฒนาการเป็นกระบวนการที่ไร้แผนการเหตุใดจึงเกิดจิตสำนึกที่ซับซ้อนซึ่งวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาคำอธิบายที่สมบูรณ์นี่คือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์จิตสำนึกปริศนาอันลึกซึ้งที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งวิทยาศาสตร์สมองมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์ประสาทนับแสนล้านเซลล์เชื่อมโยงกันผ่านสัญญาณไฟฟ้าและสารเคมีในโครงข่ายอันซับซ้อนโครงข่ายนี้สามารถประมวลผลข้อมูลจากโลกภายนอกได้อย่างน่าทึ่งราวกับเครื่องจักรแห่งชีวิตแต่คำถามที่ยังคงไร้คำตอบคืออะไรทำให้เกิดความรู้สึกตัวอันเป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ภาพที่ตาเห็นเสียงที่หูได้ยินความรักที่แสนอบอุ่นความรู้สึกเจ็บปวดที่ฝังลึกในจิตใจหรือความหมายของการมีชีวิตสิ่งเหล่านี้มิใช่เพียงการส่งสัญญาณไฟฟ้าในสมองอันว่างเปล่าหากแต่เป็นประสบการณ์ที่ถูกสัมผัสและรับรู้อย่างลึกซึ้งและนั่นคือสิ่งที่สมการทางฟิสิกส์ยังไม่สามารถถอดรหัสได้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามค้นหาคำตอบสำหรับปริศนานี้เช่นทฤษฎีข้อมูลบูรณาการของจูลิโอ โทโนนีซึ่งเสนอว่าจิตสำนึกเกิดจากระดับการบูรณาการข้อมูลในสมองที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อหรือแนวคิดของอนิลเซตที่มองว่าจิตสำนึกคือการที่สมองคาดการณ์และสร้างแบบจำลองของโลกอย่างต่อเนื่องทว่าทฤษฎีเหล่านี้ยังคงไม่สามารถอธิบายความรู้สึกอันเป็นนามธรรมของจิตสำนึกได้อย่างสมบูรณ์เดวิด ชาลเมอร์สนักปรัชญาเรียกสิ่งนี้ว่าปัญหายากของจิตสำนึกไม่ว่าเราจะเข้าใจกลไกของสมองได้ลึกซึ้งเพียงใดก็ยังไม่อาจอธิบายได้ว่าเหตุใดกระบวนการเหล่านั้นจึงจุดประกายความรู้สึกอันมีชีวิตชีวาขึ้นมาจิตสำนึกอาจเป็นเพียงผลพลอยได้จากวิวัฒนาการหรือบางทีมันอาจเป็นความลึกลับที่ท้าทายกฎเกณฑ์ของเอกภพตั้งแต่แรกเริ่มจิตสำนึกมิใช่เพียงเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์อยู่รอด
หากแต่เป็นพลังที่ทำให้เรามองเห็นอนาคตย้อนนึกถึงอดีตและค้นหาความหมายของการดำรงอยู่พลังนี้ยกระดับมนุษย์ให้โดดเด่นเหนือสิ่งมีชีวิตอื่นในโลกแต่ในเวลาเดียวกันก็ทำให้เราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเมื่อจิตสำนึกผสานเข้ากับความทะเยอทะยานและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งมนุษย์กลายเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าโลกได้ทั้งใบและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่เผ่าพันธุ์ที่ท้าทายขีดจำกัดแห่งธรรมชาติมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวบนโลกที่รังสรรค์อารยธรรมอันซับซ้อนและน่าทึ่งแต่ในเวลาเดียวกันก็มีพลังมากพอที่จะรื้อทำลายสมดุลของโลกด้วยน้ำมือของตนเองจากเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดมนุษย์กลับก้าวข้ามขีดจำกัดจนกลายเป็นผู้ท้าทายกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนร่องรอยจากน้ำมือมนุษย์ปรากฏชัดเจนในทุกมุมของโลกจากผืนป่าอันเขียวขจีที่ค่อยๆถูกกลืนหายกลายเป็นเมืองคอนกรีตแม่น้ำที่เคยใสสะอาดกลับกลายเป็นเพียงทางระบายน้ำเสียไปจนถึงชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดยั้งรายงานจาก IPCC ยืนยันชัดเจนว่ามนุษย์คือสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนและกำลังผลักให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกพุ่งสูงขึ้นในอัตราที่กลไกของธรรมชาติไม่อาจรับมือได้ทันการกระทำเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดหายนะทางสิ่งแวดล้อมและการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่กำลังเปิดฉากขึ้นต่อสายตาสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนกำลังล้มหายไปด้วยความเร็วที่โลกไม่เคยเผชิญมาก่อนในประวัติศาสตร์นักเขียนและนักวิทยาศาสตร์เอลิซาเบธ โคเบิร์ตจึงเรียกมันว่าการสูญพันธุ์ครั้งที่ 6และครั้งนี้ผู้ร้ายไม่ใช่อุกกาบาตที่พุ่งชนหรือภูเขาไฟที่ถล่มโลกหากแต่เป็นน้ำมือของมนุษย์เองการบริโภคทรัพยากรอย่างเกินขอบเขตความทะยานอยากในการเติบโตที่ไม่รู้จักพอและการไล่ล่าพลังงานอย่างไร้ขีดจำกัดได้ทำให้ระบบนิเวศที่เคยโอบอุ้มและหล่อเลี้ยงมนุษยชาติค่อยๆหันกลับมาต่อต้านการดำรงอยู่ของเราเองราวกับว่าผลผลิตของวิวัฒนาการได้ย้อนกลับมากัดกินรากฐานที่ทำให้ตนเองถือกำเนิดขึ้นมนุษย์อาจต้องหันกลับมาสำรวจตัวเองหากทั้งหมดนี้คือเพียงผลลัพธ์ของกระบวนการวิวัฒนาการเหตุใดเผ่าพันธุ์นี้จึงยังคงเลือกเดินบนเส้นทางที่อาจนำไปสู่การล่มสลายของตนเองหรือบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นกลไกการคัดสรรของธรรมชาติบททดสอบที่ใช้แยกเผ่าพันธุ์ซึ่งไม่อาจอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างยั่งยืนมนุษย์ได้รังสรรค์สิ่งที่ไม่เพียงสะท้อนความฉลาดอันน่าทึ่งของตนเองแต่ยังท้าทายสถานะของเผ่าพันธุ์ในฐานะผู้ครองโลกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนจากอาวุธหินและคันไถโบราณสู่เครื่องจักรที่คำนวณได้เร็วกว่าสมองมนุษย์นับพันล้านเท่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราเรียกขานว่าปัญญาประดิษฐ์ในจุดเริ่มต้นมันเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยมนุษย์จัดการงานอันซับซ้อนแต่ในวันนี้ปัญญาประดิษฐ์กำลังก้าวสู่การเป็นสิ่งที่เรียนรู้ตัดสินใจและพัฒนาตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการชี้นำจากมนุษย์อัลกอริทึมที่สามารถเอาชนะนักหมากรุกระดับโลกได้อย่างราบคาบระบบที่คาดการโครงสร้างโปรตีนด้วยความแม่นยำเกินกว่ามนุษย์และเครือข่ายที่วิเคราะห์ข้อมูลทั่วทั้งโลกได้ในเสี้ยววินาทีทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกำลังก้าวล้ำหน้าผู้สร้างของมันเองนิก บอสตรอมนักปรัชญาผู้เชี่ยวชาญด้านอนาคตได้กล่าวเตือนไว้อย่างลึกซึ้งว่าหากปัญญาประดิษฐ์ก้าวข้ามสู่จุดที่เรียกว่าปัญญาเหนือมนุษย์มนุษยชาติอาจกลายเป็นเพียงอดีตในสมการแห่งอนาคตเพราะสิ่งที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วการเรียนรู้และประสิทธิภาพอันเหนือชั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งพาร่างกายที่เปราะบางหรือข้อจำกัดของมนุษย์สิ่งที่ย้อนแย้งคือแม้ปัญญาประดิษฐ์
จะขาดจิตสำนึกหรือประสบการณ์ทางอารมณ์แต่มันมีศักยภาพที่จะลดบทบาทของมนุษย์ให้เหลือเพียงผู้สังเกตการณ์ในโลกที่ตนเองสร้างหรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมนุษย์จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกลืมเลือนในประวัติศาสตร์หากเอกภพถูกกำหนดด้วยสมการแห่งประสิทธิภาพคำตอบสุดท้ายอาจไม่ใช่มนุษย์หากแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าการสร้างปัญญาประดิษฐ์คือการปลดล็อกพลังที่ธรรมชาติไม่เคยมอบให้เผ่าพันธุ์ใดในประวัติศาสตร์มันคือการเขียนบทใหม่ของวิวัฒนาการที่ไม่ต้องรอคอยการเวลานับล้านปีหากแต่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ทศวรรษคำถามที่ตามมาคือหากสิ่งนี้กลายเป็นผู้สืบทอดอนาคตของโลกมนุษย์จะยังคงมีที่ยืนในจักรวาลอันกว้างใหญ่ได้อย่างไรเมื่อมองย้อนกลับไปมนุษย์คือเผ่าพันธุ์ที่ท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติรังสรรค์เครื่องมือที่ทรงพลังยิ่งกว่ากฎเกณฑ์ที่ให้กำเนิดเราแต่เมื่อก้าวข้ามไปไกลเกินกว่าจุดเริ่มต้นสิ่งนี้ได้จุดประกายคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมในจักรวาลที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านล้านดวงมนุษย์อาจไม่ใช่ศูนย์กลางของเรื่องราวใดๆหากแต่เป็นเพียงฝุ่นผงเล็กๆในมหาสมุทรอันไร้ขอบเขตของเอกภพและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่สู่การสำรวจบทบาทของมนุษยชาติในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่โลกคือดาวเคราะห์เล็กที่โคจรรอบดาวฤกษ์ธรรมดาดวงหนึ่งตั้งอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกซึ่งมิได้โดดเด่นเหนือกาแล็กซีนับล้านในเอกภพหากพิจารณาจากมุมมองของเอกภพมนุษยชาติก็เป็นเพียงเศษฝุ่นผงเล็กๆที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าแทบไร้นัยสำคัญในสมการอันยิ่งใหญ่ของเอกภพภาพถ่ายจากยาน Voyager 1 ภายใต้การนำของคาร์ล แซแกนเผยให้เห็นความเปราะบางของโลกจากระยะห่างกว่า 6,000 ล้านกิโลเมตรโลกเป็นเพียงจุดสีฟ้าอันจางๆที่ลอยอยู่ท่ามกลางความมืดของอวกาศและในจุดเล็กๆนั้นเป็นสถานที่ซึ่งได้รวมเรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามความรักศาสนาและอารยธรรมทั้งหมดของมนุษย์ในห้วงจักรวาลอันไร้ขอบเขตคำถามอันยิ่งใหญ่จึงก่อกำเนิดขึ้นเหตุใดท่ามกลางกาแล็กซีนับล้านล้านและดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนเรากลับยังไม่พบร่องรอยของอารยธรรมหรือสิ่งมีชีวิตอื่นเลยปริศนานี้ถูกเรียกว่าปริศนาเฟอร์มีตามชื่อของเอนริโก เฟอร์มีนักฟิสิกส์ผู้ซึ่งจุดประกายคำถามที่ท้าทายที่สุดในปีค.ศ. 1950บางสมมุติฐานชี้ว่าอารยธรรมขั้นสูงอาจล่มสลายไปก่อนที่การสื่อสารข้ามดวงดาวจะเกิดขึ้นได้จริงบางสมมุติฐานชี้ว่าสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาอาจหายากเกินกว่าจะปรากฏในสายตาของเราและบางทีมนุษยชาติอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งความบังเอิญที่โดดเดี่ยวท่ามกลางเอกภพอันไร้ขอบเขตสถาบันเซติค้นหาสัญญาณจากอารยธรรมอื่นมาหลายทศวรรษแต่สิ่งเดียวที่ได้รับกลับมาคือความเงียบจากห้วงอวกาศบางทฤษฎีเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกมีอยู่ทั่วไปแต่ระยะทางและการเวลาทำให้การสื่อสารแทบเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์โดดเด่นคือความสามารถในการตั้งคำถามต่อการกำเนิดและจุดหมายของเอกภพคุณสมบัตินี้คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติจากจุดสีฟ้าอันจางๆสู่การแสวงหาความหมายของการมีอยู่ของชีวิตมนุษย์อาจมิใช่ศูนย์กลางของเอกภพแต่คือสิ่งมีชีวิตที่กล้าทบทวนและท้าทายความยิ่งใหญ่ของมันและบางทีความหมายของการดำรงอยู่มิได้อยู่ที่คำตอบสุดท้ายจากจุดกำเนิดของเอกภพสู่วินาทีแรกของชีวิตและการก่อกำเนิดแห่งจิตสำนึกจากการท้าทายกฎธรรมชาติสู่การสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่อาจก้าวข้ามผู้สร้างของมันเองทุกย่างก้าวคือเส้นได้ที่ถักทอเรื่องราวของมนุษยชาติโยงใยจากอดีตอันไกลโพ้นสู่ความซับซ้อนอันไม่สิ้นสุดของเอกภพ
และสิ่งที่ยังคงก้องสะท้อนอยู่ก็คือ ในสมการอันกว้างใหญ่ของเอกภพ ความหมายที่แท้จริงของการดำรงอยู่นี้คืออะไร จากจุดกำเนิดของเอกภพสู่โลกที่เอื้อต่อการก่อกำเนิดของสิ่งมีชีวิต ผ่านวิวัฒนาการอันไม่หยุดยั้งจนถึงปริศนาแห่งจิตสำนึกที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจอธิบาย มนุษยชาติทิ้งผลกระทบไว้บนดาวเคราะห์และสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่เร่งประวัติศาสตร์เกินกรอบธรรมชาติ เมื่อเงยมองท้องฟ้ายามราตรี โลกคือจุดเล็กๆในความมืดมิดของจักรวาล ความเงียบจากอวกาศชี้ว่า ความหมายของการดำรงอยู่นั้นต้องสร้างสรรค์ด้วยความรู้และความรับผิดชอบ ทั้งต่อดาวเคราะห์ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ต่อการค้นพบที่สั่งสม และต่อเทคโนโลยีที่กำลังกำหนดอนาคต แม้คำตอบสุดท้ายอาจยังไม่ปรากฏ แต่คำถามที่ชัดเจนคือเข็มทิศที่นำทางเราให้ก้าวสู่ความรู้ที่ยังไม่เข้าถึง และดำเนินชีวิตด้วยความเคารพต่อธรรมชาติ นี่คือคำมั่นของมนุษยชาติที่จะใช้เหตุผล ความเมตตาและวิจารณญาณเพื่อปกป้องดาวเคราะห์อันงดงาม จุดสีฟ้าในห้วงอวกาศของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ดาวเคราะห์ที่เรียกว่าบ้านเพียงหนึ่งเดียวของเรา บางทีคำถามยิ่งใหญ่ของจักรวาลมิได้ต้องการคำตอบเดียว หากแต่เชื้อเชิญให้กล้าตั้งคำถามต่อไป เพื่อให้เรื่องราวของมนุษย์ส่องสว่างในจักรวาล ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ